สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจรุพันธ์ครับสวัสดีค่ะคุณพีรพันธ์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะครับตอนนี้ก็15 นาฬิกาเศษแล้วนะฮะมีลุ้นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าไม่แน่ใจใครอยู่กรุงเทพนี่โอ้โหเป็นไงก็สดชื่นค่ะแต่มันหนักมากนะอากาศไม่ร้อนแต่ว่าใช่ในบางพื้นที่นี่อาจจะหนักสักนิดนึงใครที่จะเดินทางไปไหนก็ต้องดูนะสภาพอากาศต่างๆด้วยเมื่อวานนี้ลองทันเล่นเอารองเท้าเปียกแล้วป่านนี้ยังไม่แห้งเลยเนี่ยก็เพราะเดินลุยฝนจริงๆไม่ได้อะไรมากมายพี่แต่ว่ามันบังเอิญตกมาแล้วเราไม่พกร่มไปนะครับก็ยังดีที่ยังรอดมาได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไม่แน่ใจนะครับอิทธิพลของเหล่งใช่ไหมลูกใหม่นี่จะกระทบกับกรุงเทพหรือเปล่ายังไงท่านผู้ฟังก็ต้องติดตามเรื่องของการรายงานสภาพอากาศนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ยหรือมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะเปิดดูความเคลื่อนไหวของเขาได้โดยพิมพ์คำว่าเรดาร์ก็ได้นะครับเรดาร์แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยช่วงเล่าข่าวเนี่ยคุณจรุพันธ์ได้คุยเลยใช่ไหมได้คุยแน่นอนค่ะช่วงเล่าข่าวในวันนี้นะคะไปเตรียมรับมือพายุลูกใหม่กันค่ะซึ่งก็ห่วงที่จะกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเรื่องนี้เราไปพูดคุยกับคุณภูเวียงประคำมินค่ะท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเล่าข่าวค่ะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้ครับค่ะช่วงเล่าลือนะคะมาดูเรื่องราวของการที่จะต้องเตือนพี่น้องประชาชนค่ะอย่าลงเชื่อดื่มปัสสาวะรักษาโรคได้เราไปพูดคุยเรื่องนี้กับนายแพทย์ดนัย ทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือค่ะส่วนวันนี้นะครับรายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินพิเศษชื่อว่า New Century ดอกไม้ประจำวันนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามนะครับโดยผ่านช่องทาง2ช่องทางด้วยกันก็คือ1ทาง SMS ครับส่งมาที่หมายเลข4221075 4221075หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาไทยนะครับแล้วเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับและสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรับชมหรือว่ารับฟังรายการย้อนหลังท่านสามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับค่ะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะคะท่านผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมสำหรับวันนี้กันข้อมูลคือธนาคารออมสินค่ะจัดการแข่งขัน GSB E-Cup 2019 Thailand Open Tournament โดยการแข่งขันนี้จะเริ่มช่วงวันที่14กันยายนถึง6ตุลาคม2562ค่ะเป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะธนาคารออมสินจัดการแข่งขัน GSB E-Cup 2019 Thailand Open Tournament โดยการแข่งขันจะเริ่มในช่วงวันที่14กันยายนถึง6ตุลาคม2562ค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะเพื่อให้ท่านผู้ฟังนั้นร่วมสนุกกิจกรรมของเราวันนี้มาฟังคำถามกันเลยค่ะในช่วงนี้วันนี้ทางรายการถามว่าธนาคารออมสินค่ะจัดการแข่งขัน GSB E-Cup 2019 Thailand Open Tournament โดยการแข่งขันนี้จะเริ่มช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ค่ะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS ก็4221075ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่30สิงหาคมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณจิตราบุญเสริมขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะเริ่มที่ธนาคารออมสินค่ะธนาคารออมสินนั้นดำเนินนโยบายประชารัฐสร้างไทยเพื่อกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนภายในประเทศด้วยสินเชื่อ SME ประชารัฐภายใต้เงื่อนไขพิเศษดอกเบี้ยต่ำฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกันสินเชื่อ4ปีรวม 7% ค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้ออกมาตรการผ่อนปรนการชำระหนี้การชำระเงินกู้นอกกองขออภัยค่ะได้ออกมาตรการผ่อนปรนการชำระเงินกู้กองทุนหมู่บ้านกับสินเชื่อเคหะประชารัฐสร้างไทยดอกเบี้ยร้อยละ 2.9 คงที่3ปีค่ะพร้อมกับผ่อนปรนภาระหนี้ให้กองทุนหมู่บ้านโดยเริ่มในเดือนกันยายน2562นี้ค่ะบริษัท TTW จำกัดมหาชนนะครับได้สนับสนุนทุนการศึกษาเป็นทุนอาหารกลางวันแล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียนในพื้นที่บริการตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมานะครับ
โดยพิจารณามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางด้านการศึกษาให้แก่นักเรียนในโรงเรียนที่ขาดแคลนให้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาเพิ่มมากขึ้นนะครับและนอกจากนี้ครับยังสอดแทรกกิจกรรมให้เยาวชนได้รู้จักการใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่าเพื่อให้เด็กทุกคนเป็นคนดีของสังคมควบคู่กับการได้รับความรู้ทางด้านวิชาการด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของพายุลูกใหม่จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณภูเวียงประคำมินทร์นะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับภูเวียงครับครับผมสวัสดีครับครับตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะชื่อตอนนี้ตัวใหม่อยู่ที่แถวเกาะไหหลำเกาะไหหลำไหหลำครับเนี่ยจีนโน่นนะนอกฝั่งเวียดนามนะยังไม่เข้ามาอ๋อไปไกลเลยครับครับแล้วยังไม่ถึงแล้วทิศทางเขาจะไปทางไหนต่อเข้ามามุ่งเข้าหาฝั่งเวียดนามมุ่งเข้าฝั่งเวียดนามคือลูกนี้ยังไม่มีชื่อนะอยู่ในเกณฑ์ระดับ2เป็น depression อยู่อ๋อยังไม่เป็นไต้ฝุ่นดิอย่างอ๋อถ้าพอระดับ3โซนร้อนก่อนครับโซนร้อนก่อนถึงจะได้ชื่อนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เป็นแสดงว่าที่ไปเรียกกันเล็งๆอะไรนี่ยังไม่ใช่นะไม่ใช่โอ้โหคือเล็งๆเนี่ยเป็นแล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่นอกฝั่งฟิลิปปินส์นู้นอ๋อมีอีกตัวอีกฮะมีอีกตัวหนึ่งประเทศฟิลิปปินส์อยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์แล้วมันพัฒนาไวคือไอตัว depression ลูกนี้เนี่ยมันพัฒนาตัวขึ้นมามันก็มาจากแหล่งเดียวกันแหละแหล่งเดียวกันทางตะวันออกของฟิลิปปินส์แต่ตัวนี้มันข้ามฝั่งฟิลิปปินส์มาลงทะเลจีนใต้มุ่งเข้าหาเวียดนามวิ่งไล่เลาะไอชายฝั่งจีนมาหาเกาะไหหลำแต่ก็ใช้เวลาวิ่งอยู่แต่อีกตัวหนึ่งอยู่ทางตะวันออกฟิลิปปินส์ก็เกิดตามขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยพัฒนาตัวไวมากปุ๊บปั๊บขึ้นเป็นระดับ3แล้วระดับ3แล้วก็ได้ชื่อว่าเล็งๆนะครับเล็งๆนี่ก็ไม่มาบ้านเราไม่มาบ้านเรานะเขาจะไปเขาไปโน่นนะมุ่งหน้าไต้หวันไปบ้านเกิดเขาฮะทางเล็งๆนี่ฮ่องกงตั้งฮ่องกงตั้งเลยแหมก็เกือบไปใช่นะฮะฮ่องกงเป็นชื่อเด็กผู้หญิงนะฮะโค้งนั่นแหละขึ้นไปทางไต้หวันทางอะไรไปโน่นเข้ามาเกี่ยวกับเราละมาดูตัวที่เกี่ยวกับเรานี่ก็คือตัวระดับ2ที่เป็น depression อยู่ใกล้ๆไหหลำเนี่ยเขาวิ่งมาเรื่อยๆอยู่ก็คงจะมุ่งหน้าลงมาทางเวียดนามนะครับแต่ว่าศูนย์กลางไม่มายังมาไม่ถึงส่งกองหน้ามาก่อนกองหน้ามาก่อนเมื่อวานนี้แถวทางขอนแก่นเนี่ย160 มิลฝนลงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วก็อีสานนี่ก็เกือบทุกแห่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยได้รับแจ้งมาว่าแถวอุบลแถวของเจียมเนี่ย161 มิลละนะตกเยอะมากทีเดียว160 กว่ามิลนี่ท่านพี่น้องประชาชนอาจจะนึกไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหนก็จินตนาการว่ากรุงเทพเนี่ยเกิน60นี่ท่วมแต่อันนี้160เนี่ยคูณเข้าไปแล้วกันกี่เท่าเกือบ3 เท่า3 เท่าอย่างนั้นเลยทีเดียวนะ160 กว่ามิลแล้วก็ยังตกต่อเนื่องนะยังไม่หมดนะยังตกเรื่อยๆอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางอีสานบ้านเราเนี่ยโอ้ตัวนี้ไม่ไหวนะหนักสงสารครับแล้วมันก็จะเป็นน้ำท่วมใช่ครับน้ำท่วมไฟก็ไม่มีเขาก็ต้องตัดไฟไงใช่ตัดไฟเพราะว่าอันตรายถ้าไม่มีไฟเขาอยู่ยังไงคนเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่มีไฟเนี่ยหุงข้าวไม่เป็นนะใช่ไหมครับครับไม่เหมือนรุ่นผมไม่มีรุ่นผมหุงเตาถ่านฮะพอได้อยู่หุงเตาถ่านเตาฟืนได้อยู่อย่างนั้นทนได้อยู่รุ่นใหม่นี่ไม่มีทางเลยไม่ได้กินข้าวแน่นอนครับนะฮะอันนี้ลำบากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนก็ตกอันนี้ฝนมันจะลงมาตกต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่ยังท่วมอยู่เนี่ยลดลงเมื่อวานนี้จนทำท่าดีครับลดลงไปนิดหนึ่งวันนี้ฝนมาอีกแล้วนะเนี่ยดูสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าก็ครับเชิญฮะต่อฮะผมกำลังดูแผนที่ประกอบอยู่แผนที่อากาศครับคือพอมันลงมาเนี่ยทำให้น้ำระดับที่กำลังจะลดลงเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมครับไอ้ที่มันแห้งไปแล้วแต่ว่ายังไม่หมดนะพูดถึงแบบติ่มๆนิดนึงดินยังเปียกๆเลยก็เท่ากับเอาน้ำไปเทลงดินเปียกเหมือนเดิมใช่อันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงพี่น้องทางอีสานอยู่บางที่ก็บอกว่าอยากได้อีกเพราะว่าน้ำยังไม่พออย่างเช่นที่บุรีรัมย์ที่ศรีสะเกษ
ที่ทางอีสานใต้ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาได้ทางตอนล่างเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยได้มาก็หน่อยเดียวเองก็จากเขื่อนจากไออ่างเก็บน้ำเขาอยู่ประมาณสัก0 กว่าปรากฏว่าเขาจาก0เนี่ยเขาได้25ครับเขาบอกว่าแค่1 ใน 4ของอ่างเองยังอีกเหลือตั้ง3 ส่วน 4เขาบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลยเพราะว่าคุณเดี๋ยวมาอีกอีกที่อื่นเขาแย่แล้วครับก็คิดว่าก็ช่วยกันไปนะส่วนที่หนักที่เขาไม่ไหวแล้วก็ทางราชการก็เข้าช่วยเหลือก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูแล้วก็ช่วยกันนะครับแต่ที่ยังขาดแคลนอยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ว่ากันก็ว่ากันแต่ว่าจากนี้วันที่เท่าไหร่วันที่2จะมีฝนอีกเกิดขึ้นอีกไหมฮะตกทั้งวันนะวันนี้ทั้งวันเลยทางอีสานนะแล้วก็วันที่3พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ทั้งวันคุมพื้นที่อีสานเกือบทั้งหมดเลยนะพรุ่งนี้นี่จะเป็นวันที่เยอะสุดสำหรับอีสานก็แล้วกันสำหรับตัวพายุลูกใหม่เนี่ยแล้วก็พอวันที่4ช่วงบ่ายๆเนี่ยดีละไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับนะแต่ว่าไอ้2 ตัวนั่นสิยังต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำลงจากเขาภูผาเขาอะไรต่างๆพวกนี้มันค้างอยู่ไงเดี๋ยวมันจะลงมาอีกทีหนึ่งนะครับจะเพิ่งวางใจอันนั้นก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเขาดูแลกันไปนะครับแต่ว่าก็ทางเราก็มีหน้าที่ในการให้ข้อมูลแล้วว่าตอนนี้มันมีอยู่2ในมหาสมุทรแปซิฟิกถูกไหมฮะใช่ครับ2แต่ว่าไอ้ตัวของเราจะบอกว่าเอ้ยมาเปล่าไม่มาเยอะไหมน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อย่างกรณีที่ใกล้สุดนี่ที่กำลังจะขึ้นฝั่งเวียดนามนี่ขึ้นประมาณวันไหนได้ผมดูแล้วมาแตะแล้วแตะเลยแต่แล้วก็ลงต่ำแต่แล้วก็กลับจะวกกลับขึ้นไปนี่ตัวนี้ทำให้ดีได้ดีเพราะว่าถ้าเข้ามาในแย่แน่เลยนะฮะก็เพราะว่ามันจะซ้ำเติมอย่างหนักหน่วงแต่พูดถึงตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่าดีนะเข้ามาแต่ทำให้อีสานเราเมื่อกี้ไหนใครบอกเขาไม่พอเอาเติมไปหน่อยก็มาเติมไปหน่อยแล้วก็พอแล้วนะกลับกลับแล้วเขากลับแล้ววนแล้วกลับแล้วไม่มาเหมือนกับมันหมุนวนมาเป็นรูปตัวยูเงี้ยถูกครับแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วก็จะไปขึ้นฝั่งดูเทินกลับขึ้นไปทางจีนนั่นแหละครับทีนี้พอไอ้ตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรมันถึงโดนดึงกลับไปได้ฮะมันมี2-3ตัวการตัวหนึ่งก็คือตัวที่กดหัวมันลงอยู่ก็คือตัวความกดอากาศสูงนะอ่อนลงหมดแรงกดแล้วว่างั้นหมดแรงกดแล้วเมื่อยแล้วไม่กดแล้วตัวไฮอันนี้ตัวนี้ก็จะใช่ก็ถือว่าอ่อนกำลังลงก็ได้เงยได้ตามลักษณะการแรงเหวี่ยงของโลกตัวที่2เนี่ยไอ้ตัวเหล่งเนี่ยมันแรงขึ้นครับตอนนี้เหล่งระดับ3แต่ตัวนี้ระดับ2เดี๋ยวเหล่งก็คือพัฒนาขึ้นไปอีกครับเพราะนั้นอายุเนี่ยถ้ามันไม่ไกลกันมากเขาอยู่สักประมาณ1,000 กิโลหน่อยๆไม่เกิน 1,200 กิโลเนี่ยมันส่งแรงถึงกันนะครับนั่นสิครับผมกำลังมองไปไกลเลยใช่คุณพิพัฒน์ดูว่าแล้วใครจะดึงใครตัวแรงกว่าดึงใช่ไหมเหล่งดึงอันนี้ก็ต้องขึ้นไปเหล่งดึงเดี๋ยวนี้ก็ต้องโดนแรงดึงด้วยก็เบ้ไปด้วยนะครับก็ดีนะผมว่ามันก็หยุดมันฟิลิปปินส์จะหนักสิครับเนี่ยฟิลิปปินส์เขาชินแล้วอาจจะชินเขาเป็นเอ็กซ์เพิร์ทแล้วฮะเขามาอยู่ได้เลยมันมาปีหนึ่งเขา20 กว่าครั้ง20 กว่าตัวนะที่เข้าฟิลิปปินส์ปีนึงค่าเฉลี่ยเขาอยู่ประมาณ20 กว่า10 เท่าของเราครับก็ไม่น่าห่วงทีนี้เดี๋ยวพอไอ้เจ้าตัวนี้มันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะสลายไหมฮะหรือมันจะอ่อนแรงลงถูกไหมฮะโดยหลักการใช่นะครับขึ้นจีนปั๊บก็เรียบร้อยแสดงว่าเราต้องเย็นก็ต้องคอยดูเหล่งให้ดีเหล่งก็เหล่งขึ้นไปมันดึงในตัวนี้ไปเหล่งนี่ไปแล้วนะแล้วก็น่าจะเฉียวไต้หวันนะเฉียวไต้หวันขึ้นไปทางนู้นนะทางเหนือเลยขึ้นไปทางไต้หวันขึ้นไปทางเหนือนะขึ้นไปแต่ตัวนี้ก็วันพรุ่งนี้วันที่3ก็อาจจะยังไม่เลี้ยวแต่วันที่4เนี่ยก็อาจจะชะงักแล้วเลี้ยวต้องมองว่าวันที่4นะจะเลี้ยววันที่4วันที่4แต่ว่าจากนี้ถึงวันที่4เนี่ยจากนี้ถึงวันที่4เนี่ยอิทธิพลของเขาเข้ามาในอีสานเราให้ผลเยอะนิดนึงอีสานมาอีกแล้วนะฮะ
ครับ2 วันครับ2 วัน 2 วันแล้วก็ถ้าอีสานมาก็ทางอันดามันจะมาภาคใต้ตอนบนอีกไหมครับเหมือนกันกรุงเทพด้วยเนี่ยอันดามันก็จะได้แก่พวกระนองพังงาภูเก็ต3 จังหวัดเจ้าประจำโอ้38-4นะฝน8-4ฝน8-4ใช่ฝน8-4แล้วก็เจ้าประจำอีกที่หนึ่งก็จะเป็นจันทบุรีตราดตะวันออกเราก็จะเป็นแนวรับอยู่ตลอดเพราะว่าลักษณะของความกดอากาศสูงลงมาหรือว่าไม่ใช่ลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับเพิ่มมาแนวนี้ก็รับแต่ถ้าเป็นความกดอากาศสูงอากาศเย็นนะอากาศเย็นมาเดือนพฤศจิกามันก็จะเป็นทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแถวตะวันออกนครสงขลาพวกนี้ครับซึ่งช่วงนั้นก็จะต้องจับตาดูพายุที่จะเกิดในทะเลจีนใต้ใช่ไหมฮะถูกต้องว่ามันในช่วงนั้นน่ะมันทีนี้ไม่มีใครมาบังเราเลยนะถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยยังมีเวียดนามมีลาวมีเขมรใช่บังเราอยู่นะก่อนที่เข้ามาแกแรงใช่ไหมผ่าน2 ประเทศนี้ก่อนครับพอมาถึงเราก็ปกเปียกแล้วเริ่มหมดสภาพหมดสภาพเข้ามาเอาฝนมาให้เราอย่างเดียวแต่ว่าถ้าทางใต้เนี่ยมันไม่มีอะไรบังเลยเข้าตรงๆเลยเหมือนกับพายุเกเลยจำได้เละเป็นเละนะฮะเวลาเข้ามาแบบนั้นครับมาแล้วเข้ามาแบบเติมเต็มมาเลยนะในทะเลน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ใช่เต็มที่พุ่งเข้าเลยครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมาเร็วไปเร็วไงเพราะว่ามันแคบนะมันแคบพืชมามันขึ้นอย่างพายุเกเนี่ยครับขึ้น10 โมงกว่าแล้วพับหายแล้วไปเลยประมาณบ่ายโมงลงทะเลอันดามันไปแล้วไปมุ่งหาอินเดียไปเลยนะอย่างนั้นก็ถือว่าดีอย่างนึงนี่เป็นความโชคดีของที่ต่างประเทศเราครับจะโดนหนักเลยก็ทางอีสานช่วงนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันมาแล้วอย่างไอ้ลูกที่อยู่ในแปซิฟิกตอนนี้เรายังบอกไม่ได้จะมาถึงไทยป่ะแปซิฟิกไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงไปไต้หวันแล้วก็ไปแล้วบายแล้วไปแล้วมุ่งหน้าสู่โน่นนะไปหาจีนกับเกาหลีโน่นแหละมาบ้านเราอันนี้คือหมดฤดูเขาแล้วใช่ไหมฮะหรือยังไงยังมี2 เดือน2 เดือนครับ2 เดือนจากนี้ไปเรายังไม่รู้ว่าปกติถ้าโดยสมการหรือว่าโดยโมเดลของเราเนี่ยเราจะมองเห็นก่อนใช่ไหมฮะว่าในแปซิฟิกมันอยู่ตรงไหนเริ่มปรากฏภาพหรือยังอะไรยังไงครับเห็นก่อนนะเราเห็นก่อนได้ทำงานเพียงแต่ว่าเราไม่ได้บอกครับใช่ที่เราไม่ได้บอกเพราะว่ามันยังไม่ได้พื้นที่ของเราอยู่ๆเราไปบอกว่าเนี่ยบ้านของท่านอยู่โน่นเนี่ยมองไปถึงหลักสี่โน่นบ้านเราอยู่บางนาครับเนี่ยหลักสี่มันจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยบ้านเราอยู่บางนาเนี่ยเราต้องเอามาในบ้านเราก่อนสิใกล้บ้านก่อนคือเขตรับผิดชอบของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ทางตะวันตกของฟิลิปปินส์ครับซีกตะวันออกก็ให้เขาทำงานบ้างไหมเราไปบอกเขาหมดเดี๋ยวฟิลิปปินส์ก็บอกว่าแล้วให้ผมทำอะไรต้องเราก็แบ่งกันนะฮะผมว่าตรงนี้นะผมว่าตรงนี้อันนี้มันเป็นกติกาสากลแต่ว่าข้อมูลมันลิงก์กันตลอดเวลาถูกไหมฮะถูกต้องตอนนี้ทางอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีอะไรอยู่เกิดใกล้รอบบ้านเขาบ้างไม่ต้องห่วงเลยเขาตื่นเต้นยิ่งกับเราเพราะว่าตั้งแต่ตัวโปดูแล้วนะฮะผมประชุมก่อนที่มาเนี่ยผมก็ประชุมอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยเวียดนามโปดูกำลังก่อตัวฟิลิปปินส์เขาจัดการก่อนเวียดนามรีบบินกลับเลยตามด้วยผมก็บินกลับเหมือนกันเพราะมันตามอีกวันนึงแต่ผมกลับมาภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นต้องรีบกลับมาข้าศึกบุกถึงหน้าบ้านแล้วกลับไม่ได้เลยเอาละมีคำแนะนำไหมคุณปีเวียงสำหรับคนที่เป็นชาวบ้านอยากจะรู้ว่ามันเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยจะได้เสพข้อมูลข่าวสารกันถูกต้องหน่อยเนี่ยครับเข้ามานิดนึงมันจะมีสื่อเยอะมากที่นี้ก็เดี๋ยวก็บอกว่าอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่าเอางี้แล้วกันวิธีสังเกตง่ายๆถ้ามาจากทางหน่วยงานราชการเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าเป็นของกรมอุตุนิยมวิทยาเราเขียนเลยนะเราไม่อายเราเขียนเลยกรมอุตุนิยมวิทยาเลยชัดเจนอ่านเห็นชัดเจนแล้วก็มีตัวโทรศัพท์ด้วยท่านสามารถโทรกลับมายืนยันว่าอันนี้จริงหรือเปล่าไอ้นี่ออกมานี่จริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าเนี่ยโทรมาได้นะไม่ว่ากันแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มาจากทางราชการทางเราเนี่ยมันจะไม่มีแหล่งที่มานะมันจะไม่อ้างอิงจะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีกว่ากันนี่
19:00 วันนี้ให้เตรียมข้าวปลาอาหารพายุจะเข้าอย่างเงี้ย อันนี้ ไม่รู้มาจากไหนอย่างเงี้ยต้องดูนิดนึงเสพข่าวนะครับมันเยอะมากตอนเนี้ยครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้จริงๆก็ลองเข้าไปที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีลิงก์มีอะไรแต่มีอะไรได้เลยมีหมดครับตอนนี้เรามีทุกแหล่งตอนนี้อะไรก็ตามที่มันสามารถถึงประชาชนได้ผมเอาหมดแล้วตอนนี้เมื่อก่อนนี่เลือกเอาต้องรออ่านจากหนังสือพิมพ์อย่างเดียวใช่ไหมใช่เวลาจะทำรายงานส่งคุณครูนี่ต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละอันนี้ถามคุณเข้ามาได้เลยอัปเดตตลอดเวลานะครับโทรมาถามเราก็ได้1182ครับจะมีเสียงหวานๆเสียงนุ่มๆคอยต้อนรับครับต้อนรับท่านหรือไม่ก็เปิดดูทีวีของกรมอุตุเลยก็ได้นะได้เลยผมเปิดดูบ่อยๆอยู่มีเฟซไลฟ์Facebook Live มี YouTube ครับ1 นาทีก็ได้1 นาทีก็มีรายการเปิดให้ดูได้สาระมีการอัปเดตตลอดเวลาจะดูจากแผนที่แล้วน่าจะเย็นนี้ฝนน่าจะมีในกรุงเทพนะครับมีเหมือนกันครับมีนะฮะทำท่าทำทางแล้วครับเห็นแดดอย่างนี้อย่าไว้ใจนะแป๊บเดียวเขาแป๊บเดียวครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณภูเวียงครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับคุณพิรัตน์และผู้ฟังทุกท่านครับครับคุณภูเวียงประคำมินนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยามาผมอยากจะเอาภาพนี้ขึ้น Facebook เหลือเกินท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะได้เห็นว่าไอ้การก่อตัวของมันเนี่ยดูแล้วมันเราพอจะเดาออกแล้วว่าภาคอีสานบ้านเราจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เย็นนี้เนี่ยแน่นอนประเทศไทยเราก็น่าจะเจอแบบเมื่อวานนั่นแหละศึกษาไปเรื่อยท่านผู้ฟังแล้วจะรู้ว่ามันการเคลื่อนตัวความเคลื่อนไหวของลมดูแล้วใช่มันจะไปทางเนี้ยบุญกันไปหลายๆลูกลองไปเปิดดูนะแล้วจะเห็นเราอาจจะอธิบายไม่เห็นภาพเท่าที่ควรใช่ครับลองพิมพ์คำว่ากรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ลองเสิร์ชหาคำว่าแผนที่อากาศก็ได้นะแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีทั้งภาพถ่ายดาวเทียมหิมาวลิถ้าอ่านผิดขออภัยแล้วก็มีรายงานติดตามสภาวะอากาศมีข้อมูลดาวเทียมเปรียบเทียบดาวเทียมกับเรดาร์ด้วยแล้วก็ถ้าจะดูให้มันลึกลงไปอีกก็พิมพ์คำว่าเรดาร์กทมนะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านอยู่เชียงใหม่ก็เรดาร์เชียงใหม่อยู่พิษณุโลกก็เรดาร์พิษณุโลกเอาที่มีสนามบินง่ายๆอันนั้นเขาจะมีสถานีตรวจอากาศก็อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดภาคอีสานช่วงนี้อาจจะนะไม่มีอารมณ์ น้ำมันท่วมเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับคุณจรุพันธ์ครับค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะพบกันในช่วงเล่าลือค่ะเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องเตือนพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อการดื่มปัสสาวะรักษาโรคได้เรื่องนี้เป็นอย่างไรเราจะได้พูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือค่ะครับส่วนคำถามในวันนี้นะคะทางรายการถามว่าธนาคารออมสินค่ะจัดการแข่งขัน GSB E-Cup 2019 Thailand Open Tournament โดยการแข่งขันนี้จะเริ่มช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ค่ะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS ก็ 4221075 ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ